รู้ไหมว่าคุณสามารถหัดระบายสีตั้งแต่สเต็ป1ไปจน Advance ได้โดยการวาดรูปตาม MV ใหม่ของ BTS Dynamite ก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดเลยว่า Art Lesson ของเราเนี่ยจะพูดถึงวงของเด็กผู้ชายมาก่อนด้วยหลายๆเหตุผลแต่ว่าล่าสุดใน MV Dynamite ของ BTS เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องพูดแล้วล่ะเพราะว่าสำหรับคนที่มีความสนใจในศิลปะแล้วก็อยากจะฝึกวาดรูปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มฝึกจากอะไรไม่รู้จะใช้ reference เป็นอะไรเนี่ย Dynamite เป็น MV ที่ใช้ทฤษฎีสีตั้งแต่ basic ไปจนถึงอันที่ยากที่สุดได้ครบจบในอันเดียวและ mute tone ออกมาได้สวยงามถ้าเลยเนี่ยเราจะพูดถึงทฤษฎีสีย้อนกลับไปในสมัยเด็กๆเนี่ยตอนที่เราเริ่มฝึกวาดรูปแรกๆเนี่ยเราฝึกวาดรูปโดย copy ตามลายเส้นการ์ตูนต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ Looney Tunes เป็นการ์ตูนของฝั่งตะวันตกที่เราไม่แน่ใจว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักพวก Bugs Bunny หรือว่า Tweety Bird ไหมแต่ว่าถ้าสมัยยุคที่เราเป็นเด็กเนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ฉายทาง Cartoon Network ที่เราชอบมากทำไมจู่ๆเราถึงพูดถึง Looney Tunes หรือการ์ตูนใดๆก็ตามเนี่ยจะมีวิธีการลงสีที่แบบแบนง่ายแล้วก็สีชัดเจนซึ่งเหมาะกับการฝึกวาดแบบให้เด็กๆฝึกตามอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นมันจะเป็นพื้นฐานการฝึกที่ดี Somehow MV Dynamite ของ BTS เราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่าเขามีวิธีการเล่นสีใน MV เหมือนกับวิธีที่การ์ตูนใช้เลยก็คือเป็นสีแบนๆชัดเจนโมโนโครมเริ่มจากสีที่ง่ายใช้สีน้อยๆแล้วค่อยๆแอดออนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นจริงๆถ้าเกิดว่าเราเอาภาพของ MV Dynamite กับภาพของ Looney Tunes มาวางเคียงคู่กันนะเราจะสังเกตเห็นถึงพาเลตที่คล้ายกันมากพาเลตนี้เนี่ยเป็นพาเลตที่เราจะเรียกมันว่า muted saturated tone ก็แล้วกัน saturate เนี่ยมันก็คือสดใสแรงๆแบบถ้าเกิดว่าใช้เยอะมันก็จะดูแบบสดใสมีสีสันแบบแรดๆนิดนึงส่วนแบบว่า muted ก็คือแบบมันแปลว่าเบาๆ เบรกๆน้อยอะไรอย่างเงี้ยพอ muted and saturated มาอยู่ด้วยกันคำนี้ก็เลยแปลว่าแรดเงียบเหมือนชุดของเราวันนี้ไม่ใช่ MV นี้เนี่ยมีการใช้สีแบบ muted saturateเกือบจะทั้ง MV เลยดังนั้นมันจะแตกต่างจากไอศครีมของ Blackpink นิดนึงตรงที่ไอศครีมของ Blackpink อ่ะใช้สีสดใสเหมือนกันแต่เขาจะสดใสแล้วก็แบบเกรดสีให้สดใสก็รู้ว่าสดใสในขณะที่ตัว Dynamite เนี่ยจะใช้สีสดใสแต่ว่า mute เหมือนผสมขาวผสมเทาหรือใส่แบบฟิลเตอร์หมอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้สีมันดูเบาลงแต่เราก็ยังรู้สึกสดใสอยู่จะมีบางซีนที่แบบว่ามีบางจุดในภาพที่สีสันเด้งขึ้นมาเช่นตัวโดนัทของซีนนี้หรือว่าฟอนต์ไดนาไมต์บางจุดหรือว่าอย่างตอนจบที่มีสีพุ่งแต่ว่าภาพรวมของ MV เนี้ยเรารู้สึกถึงความยังฟันสดใสแต่ในขณะเดียวกันเราจะรู้สึกวินเทจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเปรี้ยงปร้างรุนแรงโมเดิร์นเท่าไอศครีมซึ่งอีกแล้วไม่ได้แปลว่าทั้งสองอันอะไรดีไม่ดีมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดจากสีนั่นเองถ้าเกิดว่าใครกำลังฝึกวาดรูปลงสีอยู่แล้วสามารถใช้ MV นี้เนี่ยเป็น reference ในการ study วิธีการใช้สีแบบต่างๆได้เราจะบอกให้ว่าทำไมMV นี้เนี่ยมีการใช้ทฤษฎีสีครบทุกแบบเลยตั้งแต่ monochrome complementary analogous และที่สำคัญที่สุดคือมีการใช้สีแบบ tetradic หรือว่าการใช้สีที่ไม่เข้าอะไรกันเลย4 สีมาผสมกันแล้วใช้ได้สวยงามก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราดูเอพิโซดเก่าของเราที่พูดถึงทฤษฎีสีอย่างแน่นๆก็คือ EP นี้เรื่องหนังเนี่ยเราจะยกตัวอย่างว่าเราเคยเห็น tetradic ในซีนหนึ่งของเรื่อง La La Land ที่เป็นซีนเต้นที่ผู้หญิง4 คนใส่เสื้อคนละสีกันเลยแล้วเราก็บอกไปว่า tetradic เนี่ยเป็นสีที่ใช้ยากแทบจะไม่เคยเห็นการใช้ tetradic ที่สวยเลยจนกระทั่ง Dynamite เกิดขึ้น Dynamite เนี่ยในซีนสุดท้ายเนี่ยใช้สีแบบ tetradic แต่ว่า mute แล้วก็เลือกจับคู่จนกระทั่งมันเป็น tetradic ที่ฮาร์โมนีมากสวยมากไปด้วยกันมากอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ซีนแรกเนี่ยเป็นแบบ pastel monochrome แบบเป็นสีโทนเดียวกันใสๆบลุ้งบริ้งแล้ว as MV เล่นไปอ่ะเขาก็ค่อยๆเพิ่มสีมาทีละ1 2 3พัฒนาจาก monochrome เป็น complementary เป็น mute complementary เป็น3 สีที่เข้ากัน4 สีที่เข้ากัน5 สีที่เข้ากัน
ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบเพลงแบบบุ้มบ้ามอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเป็น MV ที่แบบว่าใช้สีเก่งจังเลยแล้วก็น่ารักมากๆนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองวาดตามดูจบแล้วนะคะสำหรับ Art Lesson EP นี้เป็นครั้งแรกที่เราพูดถึงวงเด็กผู้ชายก็นั่นแหละค่ะฝากติดตาม Art Lesson EP เก่าๆแล้วก็รอฟัง EP ใหม่ๆด้วยเดือนที่จะถึงนี้เรามีโปรเจกต์ที่เราจะไปเดินทางทั่วประเทศไทยเพื่อจะชมงานศิลปะแล้วก็พูดถึงศิลปะที่แตกต่างกันตั้งแต่ภาคเหนือจดภาคใต้โดยการนั่งรถไฟก็ถ้าเกิดว่าใครเจอเราตามจังหวัดต่างๆก็เข้ามาทักทายได้แล้วเรารู้สึกว่าเราพูดถึงศิลปะของประเทศอื่นมาเยอะไม่ว่าจะเกาหลีหรือว่าเวสเทิร์นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแทบจะไม่เคยพูดถึงศิลปะของฝั่งไทยเลยซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดถึงลายกระหนกหรืออะไรเพราะว่านั่นก็พูดตรงๆเราก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นแต่เราอยากจะพูดถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของสีของจังหวัดต่างๆตั้งแต่ภาคเหนือจดภาคใต้เราก็เลยจริงๆเราก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั่นแหละเราจะนั่งรถไฟเที่ยวทั่วประเทศไทยซึ่งก็จะออกมาเป็นบล็อกผสม art journal ซึ่งเราก็หวังว่ามันจะสนุกและทุกคนจะ enjoy ค่ะก็นั่นแหละไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย